ครับสำหรับหัวข้อต่อไปนะครับคือกระบวนการพัฒนาหลักสูตรครับ 1. การกำหนดจุดหมายการกำหนดจุดหมายเป็นขั้นตอนที่สำคัญของการพัฒนาหลักสูตรในทุกระดับการศึกษาเมื่อพิจารณาถึงโครงสร้างหรือองค์ประกอบของจุดหมายแล้วพบว่าจุดหมายทุกประเภทและทุกระดับจะประกอบด้วยอย่างน้อย2ส่วนคือส่วนที่แสดงพฤติกรรมการเรียนรู้และส่วนที่บ่งบอกเนื้อหาสาระทั้งสองส่วนนี้มีความสัมพันธ์กันส่วนการได้มาซึ่งขอบข่ายของเนื้อหานั้นจะต้องพิจารณาและกลั่นกรองมาจากความคิดทางด้านปรัชญาการศึกษาสังคมเศรษฐกิจการเมืองวัฒนธรรมจิตวิทยาและองค์ความรู้และผู้ที่จะทำหน้าที่กลั่นกรองเนื้อหาก็คือกรรมการการพัฒนาหลักสูตรหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบโดยตรง 2. การกำหนดเนื้อหาการกำหนดเนื้อหาเป็นกระบวนขั้นที่2ของการพัฒนาหลักสูตรการกำหนดเนื้อหาเป็นเพียงการกำหนดรายละเอียดและหัวข้อเนื้อหาที่ได้กำหนดขึ้นเป็นขอบข่ายกว้างๆไว้เอาไว้แล้วการกำหนดจุดหมายจะมีผู้กำหนดและจำแนกเนื้อหาเอาไว้โดยจำแนกเนื้อหาออกเป็น4ประเภทคือประเภทข้อเท็จจริงและกระบวนการที่มีลักษณะเฉพาะประเภทความคิดพื้นฐานและหลักการประเภทความคิดลดยอดและประเภทระบบความคิดนอกจากนี้ยังสามารถจัดประเภทของเนื้อหาตามลักษณะการสนองพฤติกรรมของผู้เรียนรู้ได้อีกด้วยเช่นการสนองพฤติกรรมการเรียนรู้ด้านพุทธวิสัยการสนองพฤติกรรมการเรียนรู้ด้านจิตวิสัยและการสนองพฤติกรรมการเรียนรู้ด้านทักษะวิสัย 3. การนำหลักสูตรไปใช้นิยามของหลักสูตรได้รวบรวมเอาไว้ซึ่งแผนการเรียนรู้อันได้แก่ตัวหลักสูตรคู่มือและเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องและประสบการณ์หรือกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดให้แก่ผู้เรียนส่วนประกอบที่2คือนิยามเป็นเรื่องของการนำหลักสูตรไปใช้เป็นกระบวนการและกิจกรรมที่มุ่งให้เกิดการเรียนรู้ในตัวของผู้เรียนดังนั้นการนำหลักสูตรไปใช้จึงต้องเกี่ยวข้องตั้งแต่การเตรียมครูของสถาบันผลิตครูการฝึกอบรมครูประจำการให้มีความเข้าใจในหลักสูตรการจัดกิจกรรมการเรียนของครูแต่ละคนในห้องเรียนให้มีประสิทธิภาพรวมทั้งการวัดและประเมินผลของการเรียนให้ถูกต้องและเหมาะสมกับเนื้อหาสาระ 4. การประเมินหลักสูตรการประเมินหลักสูตรเป็นขั้นตอนที่จำเป็นและมีความสำคัญต่อการพัฒนาหลักสูตรเนื่องจากผลที่ได้จากการประเมินจะถูกนำไปใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจแก้ไขและปรับปรุงหลักสูตรให้มีความเหมาะสมต่อไปแต่การประเมินหลักสูตรจะมีปัญหาอยู่บ้างระหว่างผู้ประเมินในขณะที่ว่าถ้ามีนิยามของหลักสูตรแตกต่างกันไปสิ่งที่จะประเมินหรือขอบข่ายของการประเมินก็จะแตกต่างกันและปัญหานี้จะนำไปสู่ขั้นตอนของการปรับปรุงด้วย 5. การปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงหลักสูตรเนื่องจากหลักสูตรเป็นกระบวนการต่อเนื่องและเปลี่ยนไปตามกาลเวลานักพัฒนาหลักสูตรจึงต้องมีการวางแผนและเตรียมการให้มีการเปลี่ยนแปลงของหลักสูตรดำเนินไปอย่างมีกฎเกณฑ์และสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและสังคมที่เปลี่ยนไปตลอดเวลาด้วยการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงของหลักสูตรให้มีประสิทธิภาพนั้นจะต้องพิจารณาใน3ด้านต่อไปนี้คือการเปลี่ยนแปลงตัวหลักสูตรการเปลี่ยนแปลงในตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องและการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างขององค์กรการเปลี่ยนแปลงตัวหลักสูตรเป็นเรื่องที่นักการศึกษาคุ้นเคยกันดีเป็นเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทางด้านจุดหมายหลักการและเนื้อหาของหลักสูตรแต่การเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงเฉพาะตัวหลักสูตรอย่างเดียวจะไม่ช่วยให้จุดหมายของการเรียนรู้บรรลุผลได้จึงต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ในตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องด้วยเช่นการเปลี่ยนเจตนคติหรือความเชื่อความรู้และพฤติกรรมของครูและผู้เกี่ยวข้องไปในทิศทางที่เอื้อต่อการนำเป้าหมายของหลักสูตรให้บรรลุและเพื่อที่จะยืนยันความสำเร็จของการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรจำเป็นจะต้องปรับปรุงโครงสร้างและรูปแบบขององค์กรที่เกี่ยวข้องให้ส่งเสริมและเอื้อต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของครูและผู้เกี่ยวข้องด้วยเช่นอาจจะปรับปรุงวิธีการจ้างครูให้มีความดีความชอบและการลงโทษในรูปแบบใหม่ที่จะจูงใจให้ครูทำงานหนักและปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของหลักสูตรมากขึ้นสำหรับวันนี้ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ